สวัสดีค่ะพบกันทางช่องชมพู่แฮนดิคราฟต์นะคะคลิปนี้จะมาสอนถักเชือกร่มลายกะหรี่ปั๊บนะคะเริ่มต้นนะคะการถักลายในหลักแรกให้ถักควักธรรมดา1ครั้งนะคะจากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นมา2ครั้งนะคะให้ทำลายตัวกะหรี่ปั๊บนะคะโดยการม้วนเป็นวงกลมแล้วคล้องที่ปลายเข็มแบบนี้นะคะให้เราม้วนทำห่วงที่ปลายเข็มแบบนี้10ครั้งนะคะไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะเพราะว่าเวลาเราถอดหัวเข็มเดี๋ยวจะถอดยากนะคะดึงพอประมาณนะคะจากนั้นให้พันหัวเข็มนะคะ1ครั้งข้ามไป2ช่องนะคะไปถักควักธรรมดาลงในช่องที่3แบบนี้นะคะจากนั้นให้คว่ำเข็มแล้วก็ค่อยๆถอดหัวเข็มผ่านห่วงที่เราทำไว้10ครั้งแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวชิ้นกะหรี่ปั๊บออกมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วให้เราถักล็อกไว้1ครั้งค่ะจะสังเกตว่าตรงช่องที่เราข้ามมา2ช่องนี้นะคะให้เราถักพันหัวเข็ม1ครั้งหรือถักเอฟลงไปช่องละ1ครั้งนะคะตรงนี้เพื่อทำเป็นหลักของแถวถัดไปนะคะเสร็จแล้วค่ะตัวลายกะหรี่ปั๊บ1ช่วงลายนะคะต่อไปเราก็ทำตัวกะหรี่ปั๊บตรงช่วงลายต่อไปได้เลยนะคะก็ให้ทำห่วงแบบนี้10ครั้งไม่ต้องแน่นมากนะคะก็ค่อยๆทำห่วงแล้วก็ค่อยๆดึงพยายามให้ขนาดของห่วงสม่ำเสมอนะคะจากนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะคะนับข้ามไป2ช่องพันหัวเข็มแล้วไปถักควักธรรมดาลงในช่องที่3นะคะจากนั้นค่อยๆถอดหัวเข็มนะคะเสร็จแล้วก็ถักล็อก1ครั้งแล้วถักพันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องที่เราข้ามไป2ช่องนี้นะคะก็ได้ตัวกะหรี่ปั๊บไปแล้ว2ช่วงลายนะคะค่ะก็ให้เราถักตัวลายกะหรี่ปั๊บนี้ไปวนไปเรื่อยๆนะคะจนได้ขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ
สำหรับขั้นตอนวิธีการถักตัวลายกะหรี่ปั๊บก็มีเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์จากคลิปวิธีการถักลายกะหรี่ปั๊บนี้นะคะฝากกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมลายใหม่ๆจากช่องชมพู่แฮนดิคราฟต์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ